โยมเข้ามานั่งกันเต็มห้องอะยังไม่ได้สแกน QR code เลยนะเสาร์อาทิตย์หน้าเข้ามาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะมีกติกาของเราที่จริงตอนนี้กติกาคือบอกโยมอย่าเพิ่งมาวัดยังไม่ได้เลิกแต่มาวัดก็ดีกว่าไปเที่ยวซุกซนที่อื่นบางคนฟังธรรมนานหลายปี10 ปี20 ปีก็มีการปฏิบัติมันไม่เข้มข้นพอถ้าเด็ดเดี่ยวจริงๆควรจะต้องได้อะไรบ้างธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนนะมันไม่ใช่ของเหลือวิสัยที่คนธรรมดาจะทำได้ธรรมะที่ท่านสอนเป็นเรื่องคนทำได้อะไรที่เกินกว่าคนปกติจะทำได้ท่านก็ไม่ได้สอนเอาไว้ครูอาจารย์องค์หนึ่งท่านเคยบอกหลวงพ่อว่าท่านดูพระไตรปิฎกแล้วท่านท่องพระไตรปิฎกได้ท่านบอกในพระไตรปิฎกนั้นพระพุทธเจ้าสอนไว้นะเป็นเรื่องการปฏิบัติทั้งนั้นเอามาปฏิบัติได้อยู่ที่เราได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วน้อมนำมาปฏิบัติจริงหรือไม่จริงธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนนะมันมี2 ระดับในระดับจริยธรรมสอนชาวบ้านอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีทำอย่างนี้แล้วรวยทำอย่างนี้แล้วชีวิตตกอับก็เป็นความจริงเป็นสัจจะเป็นความจริงในระดับหนึ่งนะอย่างถ้าเราคบคนไม่ดีคบคนพาลนะชีวิตอับเฉาแน่นอนนั่นเริ่มต้นมงคลชีวิตนะมงคลข้อแรกเลยไม่คบคนพาลข้อที่2ให้คบบัณฑิตคบคนพาลมันเป็นอบายมุขเป็นปากทางแห่งความเสื่อมหรือเราติดการพนันเงี้ยยังไงชีวิตก็เสื่อมนั้นธรรมะที่ท่านสอนนะมันก็เป็นความจริงนี่พวกเราได้เอามาทำหรือเปล่าเอามาปฏิบัติสม่ำเสมอไปผ่านไปช่วงหนึ่งแล้วจะเห็นผลหรือธรรมะระดับที่จะพ้นโลกธรรมะหนึ่งเป็นธรรมะที่จะอยู่กับโลกอย่างมีความสุขธรรมะระดับพ้นโลกท่านสอนให้เรามีศีลสมาธิปัญญาเจริญวิปัสสนากรรมฐานอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราลงมือปฏิบัติให้จริงจังนะตั้งอกตั้งใจเด็ดเดี่ยวทำทุกวันไม่เลิกผ่านไปช่วงหนึ่งเราจะเห็นพัฒนาการของตัวเองหลวงพ่อเมื่อก่อนก็เป็นฆราวาสเหมือนพวกเรานี่แหละก็รู้จักคนหลายจำพวกหนึ่งไม่สนใจการปฏิบัติเลยไม่สนใจกระทั่งศาสนาวันหมกมุ่นอยู่กับโลกพวกหนึ่งก็สนใจเข้าวัดเข้าวาก็เข้าไปทำบุญอะไรส่วนน้อยที่สนใจแล้วเข้าไปศึกษาไปปฏิบัติแล้วลงมือปฏิบัติส่วนน้อยที่สุดลงมือปฏิบัติแล้วเอาจริงไม่เลิกมีหลายระดับนะผ่านวันผ่านเวลามาหลาย10 ปีเนี่ยหันไปมองคนที่เคยรู้จักกันมาเดินกระทบไหล่กันมาพวกหนึ่งเขาเป็นคนแก่งำเงือกหาอะไรติดตัวไม่ได้เลยอาจจะรวยนะแต่ว่า
ไม่รู้จักศีลรู้จักธรรมไม่รู้จักอะไรเลยชีวิตไม่ได้มีความสุขเลยเครียดเป็นคนแก่ที่เหี่ยวเฉานะไม่มีความสุขในชีวิตวันๆก็คิดแต่ว่าลูกหลานทำไมไม่ยอมมาเยี่ยมนั่งด่าลูกหลานให้คนฟังวันไหนลูกหลานมาเยี่ยมก็ด่าลูกหลานเองสุดท้ายไม่มีใครก็อยากเห็นหน้าเพราะทำตัวเองสะสมกิเลสมานานเอาแต่ใจตัวเองเป็นที่ตั้งมานานใครทำอะไรให้ไม่ถูกใจตลอดนะพวกเข้าวัดนะชอบทำบุญชอบอะไรยังเวลานึกถึงยังมีความสุขอยู่นะเอารูปมาดูเคยไปวัดนี้ไปวัดนี้ก็มีความสุขของเขาได้แล้วตายไปแบบหลงในความสุขยังหลงอยู่แต่หลงดีนะก็ไปสุคติได้ไปสุคติมันไปตั้งแต่ยังไม่ตายเหมือนพวกที่ไปทุคติมันไปตั้งแต่ยังไม่ตายมันทุรนทุรายอะไรๆก็ไม่ถูกใจไปหมดพวกทำบุญมาดีนะนึกถึงอะไรก็มีความสุขนะเฮฮาลืมนึกไปอย่างนะไอ้พวกที่เข้าวัดด้วยกันมันตายไปเกือบหมดแล้วเวลานึกถึงว่าคนนี้ตายไปแล้วก็ยังนึกไปในทางบวกเพราะว่าทำบุญมาเยอะนะเคยไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้ก็คงจะไปสวรรค์ละคิดอย่างนี้ก็มีความสุขไปหรือเปล่าก็ไม่รู้หรอกนะคนที่เคยภาวนาผ่านวันผ่านเวลามานานบางคนภาวนาไปช่วงหนึ่งแล้วพอใจในผลที่ได้รับแล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นก็ดีเหมือนกันก็ดีเหมือนกันแต่ส่วนน้อยที่หลวงพ่อบอกคือภาวนาไม่เลิกสู้ตายตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่ยังยอมรับตัวเองไม่ได้ต้องต่อสู้เด็ดเดี่ยวต่อสู้ผ่านวันผ่านเวลาไปหันไปมองรอบๆตัวเนี่ยแทบไม่เหลือใครเลยแทบไม่เหลือคนที่ตามกันมาเนี่ยเหลือน้อยเต็มทีแต่ว่าคนพวกนี้มีความสุขมากนะชีวิตมันเต็มสมบูรณ์อยู่ในตัวเองไม่ได้หิวโหยคนส่วนใหญ่ที่ภาวนามาไม่เต็มที่ไม่เต็มภูมิใจมันจะหิวเดี๋ยวก็อยากนอนเดี๋ยวก็อยากนี้ทุกครั้งที่ความอยากเกิดขึ้นความดิ้นรนในใจก็เกิดขึ้นทุกครั้งที่ความดิ้นรนในใจเกิดขึ้นความทุกข์ก็เกิดขึ้นทุกข์มากหรือทุกข์น้อยเท่านั้นเองแต่คนที่ภาวนาจนเห็นความจริงของชีวิตแจ่มแจ้งนั้นโลกนี้ไม่มีอะไรโลกนี้จริงๆก็คือกายกับใจของเรานี่เองขันธ์ห้านี่แหละตัวโลกไม่มีอะไรนอกจากทุกข์ขันธ์ห้าเต็มไปด้วยภาระสิ่งที่มันเป็นภาระมันบีบคั้นมันเป็นทุกข์ไม่ใช่ของดีของวิเศษพอรู้สึกอย่างนี้นะใจมันคลายความยึดถือในขันธ์ห้าออกใจก็หมดความอยากพอเห็นความจริงของขันธ์ห้าแล้วมันจะหมดความอยากการที่ไม่เห็นความจริงของขันธ์ห้านะเรียกว่าอวิชชาพอเห็นความจริงของขันธ์ห้าแล้วเรียกว่ามีวิชชาแล้วใจมันจะหมดความอยากหมดความหิวโหยที่มันหิวโหยมันอยากเพราะมันยังไม่เห็นความจริงของกายของใจของรูปนามมันคิดว่ากายนี้เป็นของดีของวิเศษนะใจนี้เป็นของดีของวิเศษมันก็อยากให้กายให้ใจมีความสุขอยากให้กายให้ใจไม่ทุกข์ความอยากมันก็เกิดขึ้นถ้าเราภาวนาเด็ดเดี่ยวจริงจังนะเรียนรู้ลงในกายเรียนรู้ลงในใจไม่เลิกนะถึงจุดหนึ่งมันจะปิ้งขึ้นมาเวลาเข้าใจความจริงของชีวิตเข้าใจธรรมะนะมันเข้าใจในขณะจิตเดียวเท่านั้นเองมันปิ้งขึ้นมาในพริบตาเดียวเท่านั้นเองเมื่อรู้แล้วกายนี้ใจนี้คือตัวทุกข์ไม่ใช่ตัวดีตัววิเศษอะไรเรียกรู้ทุกข์แจ่มแจ้งแล้ว
พอรู้ทุกข์แจ่มแจ้งรู้ความจริงของกายของใจแล้วเนี่ยมันจะเป็นละสมุทัยอัตโนมัติมันละความอยากโดยอัตโนมัติความอยากที่พวกเรามีนะท่วมหัวท่วมหูเราอยู่ทุกวันนี้ไปดูให้ดีย่อลงมาสรุปลงมามันก็เหลือแค่ว่าอยากให้กายให้ใจเป็นสุขอยากให้กายให้ใจไม่ทุกข์อย่างอยากมีเมียหลายๆคนนั้นก็อยากให้กายให้ใจเป็นสุขอยากมีเงินมากๆก็คืออยากให้กายให้ใจของเราเป็นสุขคิดว่าถ้าไม่มีเงินแล้วมันจะไม่มีความสุขสารพัดจะอยากนั้นน่ะจริงๆย่อลงมานะสรุปลงมาประมวลลงมาแล้วมันก็ลงมาที่กายที่ใจเรานี่เองอยากให้กายให้ใจเป็นสุขอยากให้กายให้ใจไม่ทุกข์แต่พอมันแจ่มแจ้งแล้วนะว่ากายกับใจนี่นะมันคือตัวทุกข์มันรู้แจ้งขึ้นมาแล้วมันคือตัวทุกข์นะมันก็หมดความยึดถือในกายในใจนะมันก็ไม่รู้สึกว่าอยากให้กายเนี่ยมันมีความสุขตลอดเพราะรู้ความจริงแล้วว่ากายมันทุกข์ไปอยากให้มันไม่ทุกข์นี่โง่นะอยากให้ของที่ต้องทุกข์มันไม่ทุกข์หรืออยากให้ของที่มันทุกข์มันมีความสุขอ่ะนี่มันเป็นความโง่เขลาของเราเองความไม่รู้เรียกว่าอวิชชาพอเรารู้ความจริงของกายของใจแล้วความอยากมันจะไม่เกิดเรียกรู้ทุกข์แจ่มแจ้งก็เป็นการละสมุทัยสมุทัยก็คือตัวอยากตัวตัณหานั่นเองเมื่อเราละความอยากได้แล้วนะใจก็จะหมดความดิ้นรนหิวโหยใจเข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริงนะคือพระนิพพานหรือนิโรธงั้นเมื่อไหร่เรารู้ทุกข์แจ่มแจ้งก็เป็นอันละสมุทัยเมื่อนั้นเมื่อไหร่ละสมุทัยเมื่อนั้นก็แจ้งนิโรธเมื่อนั้นมันเกิดขึ้นในขณะจิตเดียวกันนั่นแหละรู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธและในขณะนั้นอริยมรรคจะเกิดขึ้นจิตทั้งสี่ของอริยสัจคือการรู้ทุกข์การละสมุทัยการแจ้งนิโรธการเจริญมรรคเนี่ยกิจทั้งสี่เนี่ยสำเร็จนะเข้าสู่ความสำเร็จทำกิจทั้งสี่สำเร็จนะในขณะจิตเดียวนะวับเดียวนะสำเร็จหมดละงั้นธรรมะของพระพุทธเจ้านะอัศจรรย์แสนจะอัศจรรย์นะเราลงมือปฏิบัติแล้วเราเห็นจริงตามที่ท่านสอนนะความทุกข์มันจะกระเด็นออกไปจากใจของเราความทุกข์มันอยู่แต่ร่างกายร่างกายก็เจ็บป่วยแก่เฒ่าไปก็เจ็บป่วยมากอะไรเงี้ยบางคนไม่ทันแก่ก็เจ็บป่วยมากให้เห็นว่ามันเป็นธรรมดาร่างกายนี้มันทุกข์มันเป็นธรรมดาแต่ใจที่ฝึกดีแล้วนะไม่ทุกข์พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนว่าจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้จิตที่ฝึกดีแล้วฝึกอบรมศีลสมาธิปัญญาจนแก่รอบนะในที่สุดก็เกิดวิชาการได้รู้ความจริงของธาตุของขันธ์กายนี่คือตัวทุกข์ความอยากให้กายไม่ทุกข์ไม่เกิดขึ้นความอยากให้กายมีแต่ความสุขล้วนๆไม่เกิดขึ้นเพราะมันฉลาดจนรู้ว่าความสุขความอยากอันนั้นมันโง่นะมันโง่มันถึงเรียกว่าอวิชชามันโง่หรืออยากให้จิตใจเนี่ยมีแต่ความสุขอยากให้จิตใจไม่มีความทุกข์นะขันธ์ห้ายังไงก็ทุกข์ถ้าเราภาวนานะเราหัดช่วงระหว่างที่เรายังไม่ถึงจุดสุดขีดของการปฏิบัติเนี่ยเราจะพบว่าร่างกายเราเนี่ยเต็มไปด้วยความทุกข์แต่จิตเนี่ยทุกข์บ้างสุขบ้างมันจะเห็นอย่างนี้จิตเป็นของทุกข์บ้างสุขบ้างแต่เมื่อเราภาวนาเต็มที่แล้วนะเราจะรู้ว่าจิตนี่แหละคือตัวทุกข์คือหัวโจกของความทุกข์คือสิ่งที่ทุกข์ที่สุดเลยในวัฏสงสารไม่มีอะไรทุกข์มากกว่าตัวจิตเลยนะเพราะงั้นคนทั่วๆไปนะที่ภาวนายังไม่ได้ถึงจุดสุดท้ายเนี่ยยังเห็นว่าเราสามารถทำจิตให้มีความสุขได้ด้วยการทำทานถือศีลนั่งสมาธินะบางทีเจริญปัญญาไปคิดพิจารณาธรรมะเรียนอภิธรรมเรียนอะไรไปนะแล้วรู้สึกว่าจิตใจมีความสุขอันนั้นยังไม่ได้เห็นความจริงของจิตถ้าได้ภาวนาจนเห็นความจริงของตัวจิตแล้วเนี่ยจะรู้ว่าตัวจิตเองก็ตัวทุกข์จิตมันอยู่ในวิญญาณขันธ์นะท่านก็บอกแล้วว่าขันธ์ห้ามันเป็นตัวทุกข์มันจะกลายเป็นตัวสุขไปสำหรับคนหลงเท่านั้น
คนที่ยังมีอวิชชาอยู่นี่ถ้าภาวนาจนถึงจุดหนึ่งนะจิตมันรวมตัวลงที่จิตทีแรกจิตมันวางโลกนะมันพิจารณาโลกแจ่มแจ้งแล้วมันวางโลกข้างนอกลงมาอยู่ที่กายที่ใจนี้ต่อมามันมีปัญญาแทงตลอดลงในกายมันรู้ในกายนี้คือตัวทุกข์นะมันวางกายลงไปแล้วมันก็จะเข้ามาที่ตัวความรู้สึกทั้งหลายมาเห็นเลยตัวจิตเนี่ยเป็นตัวที่มีความสุขแต่ความรู้สึกทั้งหลายเนี่ยสุขบ้างทุกข์บ้างก็พยายามสร้างความดีต่างๆนะเพื่อจะได้มีอารมณ์ที่ดีมีความสุขนี่ภาวนาไปเรื่อยๆนะอย่างจิตทรงสมาธิจิตทรงฌานอย่างดีนะจิตแหมดูมีความสุขมากเลยมีอารมณ์ที่มีความสุขภาวนาไปถึงจุดหนึ่งจะเห็นนะกระทั่งการเข้าฌานนะก็เป็นภาระของจิตนะมันก็จะวางอารมณ์ทั้งหลายที่เคยแสวงหานะอารมณ์ที่ละเอียดที่ประณีตนะก็จะวางพอวางอารมณ์ทั้งหลายแล้วมันจะทวนกระแสเข้ามาที่ตัวจิตจิตตัวนี้ไม่ใช่จิตธรรมดานะเป็นตัวจิตผู้รู้จิตผู้รู้เนี่ยถ้าเป็นทางปริยัติมันคือมหากุศลจิตประกอบด้วยปัญญาเกิดขึ้นเองโดยที่ไม่ได้ต้องพยายามให้เกิดนะเป็นจิตกุศลชั้นเลิศนะในทางปริยัติเนี่ยมีสองดวงจิตชนิดนี้จิตทั้งหมดมีตั้ง80กว่าดวงนะแยกละเอียดตั้ง120กว่าดวงนะได้มีสองดวงนี้เท่านั้นนะที่ทรงคุณค่ามหาศาลจริงๆคือจิตที่เป็นกุศลนะเป็นเขาเรียกมหากุศลจิตลักษณะของจิตที่เป็นมหากุศลคือไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะแล้วก็มีความเบามีความนุ่มนวลอ่อนโยนมีความคล่องแคล่วว่องไวนะไม่ขี้เกียจขี้คลานนะแล้วก็รู้สภาวะทั้งหลายโดยไม่เข้าไปแทรกแซงนะเนี่ยลักษณะของจิตที่เป็นกุศลชั้นเลิศจริงๆเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ประกอบด้วยการมีปัญญานะจิตบางดวงเป็นกุศลแต่ไม่มีปัญญาเฉยซื่อบื้อนะซื่อบื้ออยู่เฉยๆอย่างบางคนภาวนานะมุ่งไปหาจิตที่ว่างนะจิตเฉยๆว่างๆถือว่าดีมันดีเหมือนกันเมื่อเทียบกับจิตวุ่นวายแต่มันยังต่ำต้อยเมื่อเทียบกับจิตที่เจริญปัญญาได้อย่างแท้จริงนะงั้นหลวงปู่ดูลย์ท่านไม่มายกย่องหรอกนะทำจิตให้ว่างทำจิตให้นิ่งอะไรเงี้ยใช้ไม่ได้นะต้องเจริญปัญญาเข้าไปอีกจนเห็นความจริงนะท่านเรียกว่าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งคือเห็นความจริงนะตัวจิตผู้รู้นั่นนะที่ว่าดีที่ว่าวิเศษนะเป็นของวิเศษที่สุดนะในโลกนะในความเป็นจริงมันยังเป็นตัวทุกข์อยู่นะก็เห็นถึงขนาดนี้นะแล้ววางจิตผู้รู้ลงเรียกว่าจิตรู้จิตอย่างแจ่มแจ้งแล้วจิตก็ปล่อยวางจิตถ้าจิตปล่อยวางจิตแล้วจิตมันจะแปลสภาพไปเป็นธรรมชาติรู้นะไปเป็นธรรมธาตุนะไม่ใช่ธรรมชาติรู้ธรรมชาตินี่เป็นสิ่งที่เกิดแล้วดับอยู่นะคำว่าชาติเนี่ยแปลว่าเกิดสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นยังดับอยู่มันจะเข้าถึงธรรมแท้นะเข้าถึงจิตแท้ธรรมแท้ตัวนี้ครูบาอาจารย์ท่านเรียกชื่อไม่เหมือนกันเพราะท่านไม่ได้เรียนปริยัตินะอย่างสมเด็จพระญาณสังวรท่านเก่งปริยัติด้วยนะท่านเรียกตัวนี้ว่าวิญญาณธาตุเป็นตัวธาตุรู้ที่แท้จริงนะครูบาอาจารย์บางองค์อย่างหลวงตามหาบัวท่านเรียกธรรมธาตุเป็นธาตุแห่งธรรมนะก็ถูกของท่านบางองค์ท่านเรียกว่าใจหลวงปู่มั่นท่านก็เรียกใจหลวงปู่เทศท่านก็เรียกว่าใจหลวงปู่ดูลย์ท่านเรียกว่าจิตหนึ่งนะท่านเรียกตามห่วงโปท่านพุทธทาสท่านเรียกตามท่านไว้หลังจิตเดิมแท้มันคือสภาวะอันเดียวกันเป็นสภาวะที่จิตใจรู้ความจริงของขันธ์ห้าอย่างแจ่มแจ้งแล้วปล่อยวางขันธ์ห้าลงได้พอท่านวางขันธ์ห้าลงได้แล้วเนี่ยไอ้ตัวจิตผู้รู้เนี่ยถูกวางไปด้วยแล้วเพราะมันอยู่ในขันธ์ห้านั่นแหละมันจะเหลือสิ่งซึ่งอยู่เหนือกองทุกข์ตัวขันธ์เนี่ยมีสองส่วนนะขันธ์ที่เป็นอุปาทานขันธ์
อยู่ในกองทุกข์ขันธ์ที่พ้นจากอุปาทานขันธ์พ้นจากกองทุกข์ตัวโลกุตระจิตทั้งหลายเนี่ยมันพ้นจากกองทุกข์นะเพราะงั้นเข้ามาถึงตรงนี้แล้วมันไม่ทุกข์แล้วตัวมันก็ไม่ทุกข์นะแต่โลกุตระจิตในเบื้องต้นนะอย่างพระโสดาพระสกทาคาพระอนาคาเนี่ยมันเกิดแล้วมันก็ดับไปทันทีเลยตอนที่บรรลุพระอรหันต์นะอรหัตตมรรคอรหัตตมรรคจิตนะเกิดแล้วก็ดับอรหัตตผลจิตเกิดแล้วก็ดับนะตรงนี้ยังเป็นจิตเกิดดับอยู่แต่เมื่อมันเกิดดับไปตรงนี้แล้วเนี่ยมันเข้าถึงสภาวะรู้อีกชนิดหนึ่งนะสภาวะรู้อีกชนิดหนึ่งซึ่งมันไม่มีความแปรปรวนอีกต่อไปแล้วแต่จะว่าไม่แปรปรวนเลยก็ไม่เชิงเพราะมันยังมีลักษณะสองอันประกอบกันอยู่นะบางดวงมีความสุขบางดวงเป็นอุเบกขายังมีลักษณะนี้บางดวงสงบสุขอยู่เฉยๆบางดวงประกอบด้วยปัญญานะเพราะฉะนั้นอย่างพระอรหันต์เนี่ยไม่ใช่มีปัญญาตลอดเวลานะจิตบางดวงก็เฉยๆบางดวงก็ประกอบด้วยปัญญานะแต่ว่ามันมีลักษณะร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งนะก็คือไม่มีอะไรเข้ามาปรุงแต่งมันได้อีกต่อไปแล้วมันไม่กระเพื่อมหวั่นไหวเพราะสิ่งใดอีกต่อไปแล้วถ้ายังไม่ถึงจุดนี้มันยังกระเพื่อมหวั่นไหวอยู่อย่างอยากได้จิตที่มีปัญญาอยากได้จิตที่มีความสุขอะไรเงี้ยยังมีอยู่แต่พอภาวนาถึงขีดสุดแล้วเนี่ยมันไม่มีนะพ้นจากความปรุงแต่งสิ้นเชิงแล้วนะเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นปรัชญาพูดกันเลื่อนๆลอยๆนะแต่เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนเราแล้วท่านก็บอกว่าควรบอกกับผู้อื่นว่ามาลองดูเถิดนะธรรมะเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่ามาลองดูเถิดชวนให้ลองชักชวนให้ลองงั้นหลวงพ่อก็ชวนพวกเราว่ามาลองดูเถิดจริงหรือไม่จริงท่านไม่ได้สอนให้เชื่อท่านสอนให้ลองดูว่าที่ท่านสอนไว้นะจริงหรือไม่จริงมาพิสูจน์ด้วยตัวของตัวเองเมื่อได้ลองเต็มที่แล้วนะวิธีลองทำยังไงโอปนัญิโกน้อมเข้ามาหาตัวเองนะเอหิปัสสิโกพึงกล่าวกับผู้อื่นว่ามาลองดูเถิดนะวิธีลองก็คือโอปนัญิโกน้อมเข้ามาหาตัวเองมาเรียนรู้ลงที่รูปนามกายใจของตัวเองนะสุดท้ายก็จะรู้ได้ด้วยตัวเองนะวินยูชนรู้แจ้งความจริงด้วยตนเองนะปัจจตังเวทิตโพวินยูหิวินยูชนจะรู้ด้วยตัวเองจริงหรือไม่จริงพอเห็นแล้วเนี่ยนะมันจะห้าวหาญเลยนะว่าอันนี้เป็นความจริงแท้แน่นอนนะไม่มีความคลอนแคลนไม่มีความลังเลสงสัยในพระพุทธศาสนาอีกต่อไปแล้วงั้นบางทีบางสำนวนนะครูบาอาจารย์บางองค์นะเจอกันเนี่ยท่านถามกันท่านชวนคุยกันความจริงท่านไม่ได้มีความสงสัยแต่ท่านชวนคุยกันว่าไงท่านยังมีความสงสัยในพระศาสนาอยู่ไหมเนี่ยเป็นสำนวนนะถ้าเราฟังไม่รู้เรื่องกันนึกว่าท่านคุยกันเฉยๆแต่ความจริงท่านคุยกันว่าแตกหักไปหรือยังนะแต่ก็ยังไม่ได้แตกหักลงไปเนี่ยยังไม่สิ้นสงสัยในพระพุทธศาสนาสำนวนครูบาอาจารย์นะบางทีท่านก็ต้องเลี่ยงไม่ให้คนมันมาโจมตีได้นะเดี๋ยวมันบาปเปล่าๆพวกคนบางคนมันภาวนาไม่เป็นอ่ะมันได้ยินครูบาอาจารย์พูดมันก็โจรอาบัติหลวงปู่ดูลย์เคยเจอนะเคยโดนมีพวกพระกรรมฐานพวกหนึ่งนะไปชักชวนกันจะมาโจรอาบัติหลวงปู่ดูลย์บอกอวดอุตริมนุสธรรมนะพูดเรื่องจิตเดิมแท้จิตว่างจิตหนึ่งอะไรเนี้ยสอนให้ดูจิตที่จริงก็คือไม่พอใจคำสอนเรื่องดูจิตนั่นแหละก็จะโจมตีก็จะบอกว่าท่านปาราชิกอวดอุตริมนุสธรรมในสิ่งที่ตนไม่มีนะไปชวนหลวงตามหาบัวบอกให้ช่วยกันโจมตีหลวงตาบอกพระองค์นี้เราไม่เอานะเราไม่เล่นด้วยนะพวกนี้ถึงหยุดไม่กล้า
ดีว่ายังฉลาดอยู่นะรู้ว่าหลวงตาพูดอย่างนี้หมายถึงอะไรไม่กล้าโจมตีงั้นเวลาครูบาอาจารย์พูดทีท่านอ้อมค้อมนะพูดเลี่ยงไปเพื่อจะสอนเราสอนตรงๆก็ไม่ได้มันร้ายคนยุคนี้นะเราสอนอ้อมไปอ้อมมานะแต่ถ้าเป็นพระนี่พูดกันตรงไปตรงมาได้นะอย่างเป็นพระเนี่ยสอนกันจวกกันเนี่ยหนักกว่าที่โยมเจอเยอะเลยนะอย่างเป็นโยมนะว่าภาวนาดีเพราะมาบวชอย่ากับครูบาอาจารย์นะแทบจะต้องเริ่มต้นใหม่เลยไอ้ที่ดีแบบโยมมันก็ดีแบบโยมอะแต่มันยังไม่ใช่ดีแบบพระนะมันยังอ่อนกว่ากันเยอะนะบทเรียนความเข้มข้นนะน้อยกว่ากันเยอะเลยแต่ธรรมะที่หลวงพ่อมาสอนเนี่ยหลวงพ่อได้เรียนมาจากครูบาอาจารย์นะก็เลยเอามาเผื่อพวกเราหลวงพ่อเรียนจากท่านตั้งแต่สมัยหลวงพ่อยังเป็นโยมนะท่านสอนธรรมะระดับเนี้ยให้กับหลวงพ่อนะตั้งแต่หลวงพ่อยังเป็นโยมแล้วบางองค์ท่านสั่งหลวงพ่อไว้ด้วยหลวงพ่อพุธนะท่านสั่งหลวงพ่อว่าให้ไปเผยแพร่ต่อนะเนื่องที่หลวงพ่อออกมาสอนเยงๆนะตั้งแต่เป็นโยมนะทำตามที่ครูบาอาจารย์สั่งไม่ใช่เสลอออกมาสอนเองนะหลวงพ่อพุธท่านสั่งท่านบอกว่าคนที่มีจริตนิสัยแบบคุณยังมีอีกมากนะถ้าเขาไม่ได้ฟังธรรมอย่างนี้แล้วเขาจะเสียโอกาสนะที่จริงก็คือคนยุคนี้มันเป็นคนช่างคิดช่างหาเหตุผลพวกช่างคิดเนี่ยเรียกว่าพวกทิฏฐิจริตนะกรรมฐานที่เหมาะกับพวกทิฏฐิจริตคือการดูจิตนะหลวงปู่ดูลนะสอนหลวงพ่อนะเสร็จแล้วท่านยังบอกเลยต่อไปการดูจิตจะรุ่งเรืองในเมืองท่านบอกงี้นะมาถึงวันนี้นะสังคมมันกลายเป็นสังคมเมืองไปแล้วสังคมชนบทสังคมเกษตรเนี่ยเหลือไม่ถึง 10%นะเราไปดูจากผลผลิตมวลรวมของประเทศนะผลผลิตในภาคเกษตรนะเหลือนิดเดียวละนะเหลือนิดเดียวเพราะงั้นชีวิตส่วนใหญ่เป็นชีวิตของคนเมืองแล้วในยุคนี้กรรมฐานที่เหมาะกับคนเมืองมีลักษณะช่างคิดกรรมฐานที่เหมาะกับคนช่างคิดคือการดูจิตตนเองนะเพราะฉะนั้นหลวงปู่ดูลท่านถึงพยากรณ์ไว้บอกว่าต่อไปการดูจิตจะรุ่งเรืองในเมืองท่านไม่สอนเรื่องอื่นกับหลวงพ่อเลยนะท่านเจาะเข้ามาที่ดูจิตเลยเข้ามาที่นี่เลยครูบาอาจารย์หลวงพ่อพุธท่านก็บอกให้หลวงพ่อไปบอกต่อไม่งั้นหลวงพ่อก็อยู่ของหลวงพ่อไปสบายๆนะสบายกว่านี้เยอะเลยทุกวันนี้ก็ทรมานขันนะฝืนต้องออกมาพูดออกมาอะไรเวลาอยู่ลำพังเรามีความสุขจะตายไปสบายไม่ต้องพูดการพูดก็กินแรงนะใช้กำลังยังพูดกับพวกเรายังไม่เท่าไหร่นะบางคนมันทิฏฐิมานะแรงแต่ก่อนหลวงพ่อก็พยายามสู้นะพวกทิฏฐิมานะแรงพยายามสอนเดี๋ยวนี้ถ้าทิฏฐิมานะแรงหลวงพ่อก็ปล่อยเราสู้ไม่ไหวละอยากเป็นยังไงอยากเชื่ออะไรก็เถอะตามใจเธอเถอะบอกให้อย่างเนี้ยไม่เชื่อก็แล้วไปนะให้โอกาสแล้วนี่อย่างพวกเราได้ฟังธรรมะแล้วมีหน้าที่เอาไปปฏิบัติการดูจิตดูใจนะจะเรียนให้แจ่มแจ้งก็ต้องเข้าใจนะการดูจิตดูใจยังมีสองส่วนนะส่วนหนึ่งเป็นสมถกรรมฐานส่วนหนึ่งเป็นวิปัสสนากรรมฐานถ้าดูจิตดูใจแล้วไปเพ่งให้ว่างๆอยู่เป็นสมถะดูจิตแล้วก็เพ่งจ้องอยู่ที่ตัวจิตเป็นสมถะดูจิตแล้วก็พยายามจะไม่เพ่งความว่างไม่เพ่งจิตนะพยายามจะไม่ทำอะไรเลยก็เป็นสมถะนะดูจิตแล้วน้อมจิตให้เคลิ้มลงไปแทบจะลืมเนื้อลืมตัวก็เป็นสมถะนะเพราะฉะนั้นดูจิตเนี่ยมันกลายเป็นสมถะได้สี่ลักษณะนี้นะคืออรูปฌานสี่นั่นเองแต่เรายังเข้าไม่ถึงฌานแต่ว่ามันเดินไปในร่องที่จะไปสู่เส้นทางทั้งสี่นี้อย่างเวลาไปดูจิตแล้วทำจิตให้ว่างนะสิ่งสูงสุดที่จะได้นะก็คืออากาสานัญจายตนะนะถ้าดูจิตแล้วก็ไปจับเข้าไปที่ตัวผู้รู้นะตัวผู้รู้กลายเป็นตัวถูกรู้แล้วก็จับ
ตัวผู้รู้ใหม่จับตัวผู้รู้ใหม่ไปเรื่อยๆอันนี้ก็เรียกว่าวิญญาณัญจายตนะถ้าไม่จับทั้งอารมณ์ว่างไม่จับทั้งจิตเรียกอากินจัญญายตนะไม่เอาอะไรเลยกูไม่ยึดอะไรสักอย่างแล้วนะแล้วก็ฝึกให้ใจเคลิ้มนะเหลือความรู้สึกลิบหลี่นิดเดียวเหมือนแทบไม่มีความรู้สึกนั่นเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะงั้นที่ว่าดูจิตแล้วเคลิ้มนะใช้ไม่ได้นะดูจิตแล้วว่างๆใช้ไม่ได้นะดูจิตแล้วต้องเห็นอะไรดูจิตแล้วต้องเห็นความจริงของจิตความจริงของจิตคืออะไรความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตางั้นการดูจิตเนี่ยถ้าดูแล้วว่างดูแล้วนิ่งดูแล้วเคลิ้มดูแล้วไม่เอาอะไรเลยนะเป็นสมถะถ้าดูแล้วเห็นความจริงของจิตนี่หลวงปู่ดูลบอกให้ทำญาณเห็นจิตเหมือนตาเห็นรูปทำญาณคือปัญญาเห็นจิตไม่ได้ทำสติเห็นจิตนะสมถะนะทำสติเห็นจิตนะแล้วมันก็ว่างลงไปถ้าเจริญวิปัสสนานะมีสติรู้จิตมีจิตตั้งมั่นก็เกิดปัญญาเห็นความจริงของจิตว่าเป็นไตรลักษณ์งั้นเวลาดูจิตเนี่ยอย่าไปดูให้มันว่างๆดูให้มันเห็นความจริงยกเว้นเวลาเราต้องการพักผ่อนจิตเราเหนื่อยแล้วเราต้องการพักเราก็จับเข้ากับความว่างเราทำสมถะโดยรู้ว่านี่คือสมถะเรียกว่าทำสมถะด้วยปัญญาอันยิ่งอันนี้พระพุทธเจ้าให้ทำท่านสอนว่าสิ่งที่ควรเจริญด้วยปัญญายิ่งคือสมถะกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานทำสมถะโดยไม่มีปัญญายิ่งเนี่ยใช้ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ทำนะเพราะฉะนั้นอย่างเวลาเราเจริญปัญญาไปเนี่ยจิตมันอ่อนล้าลงมันเหน็ดเหนื่อยนะมันเหมือนเราใช้มือถือนะใช้เล่นเน็ตเล่นอะไรดูวิดีโอเดี๋ยวนี้มันดูหนังได้ด้วยใช่ไหมมันกินแบตเยอะเวลาเราเจริญปัญญามันก็เหมือนเราใช้มือถือไปทำงานหนักนะพอแบตมันจะเสื่อมมันอ่อนลงแบตมันจะหมดแล้วเราก็ต้องรีบชาร์จแบตก็คือการทำสมถะกรรมฐานเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าตอนนี้สมควรทำสมถะเราก็ทำอันนี้เรียกว่าทำสมถะด้วยปัญญานะไม่ใช่ทำเพราะว่าเสพติดสมถะถ้าทำเพราะเสพติดสมถะติดในความว่างติดในความไม่มีอะไรติดในความเคลิ้มอันนั้นเรียกว่าทำด้วยความไม่มีปัญญางั้นอย่างเราดูจิตเนี่ยนะเราเห็นจิตเกิดดับนะจิตเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตโลภโกรธหลงเกิดแล้วก็ดับนะจิตดีเกิดแล้วก็ดับจิตรู้เกิดแล้วก็ดับจิตดูเกิดแล้วก็ดับจิตฟังเกิดแล้วก็ดับจิตได้กลิ่นเกิดแล้วก็ดับจิตรู้รสเกิดแล้วก็ดับจิตรู้สัมผัสทางร่างกายเกิดแล้วก็ดับนะจิตคิดนึกเกิดแล้วก็ดับจิตเพ่งเกิดแล้วก็ดับอย่างเนี้ยเห็นอย่างเนี้ยเรียกเราเห็นอนิจจังของจิตนี่คือการเจริญปัญญาด้วยการดูจิตนะอย่างเราเห็นเนี่ยจิตโลภมันมาแล้วมันก็ไปนี่มันเกิดดับอย่างนี้ใช้ได้ไปทำจิตให้ว่างๆใช้ไม่ได้นะแต่ถ้าเราดูเจริญปัญญาไปแล้วจิตหมดกำลังแล้วเหนื่อยแล้วทำสมถะอย่างนี้ใช้ได้นะควรทำอย่างเวลาหลวงพ่อต้องการพักเนี่ยหลวงพ่อง่ายมากเลยนะเนี่ยหลวงพ่อใช้เคล็ดลับของหลวงปู่เทศหลวงปู่เทศท่านสอนเคล็ดลับทำสมาธิแบบรวดเร็วนะกลั้นลมหายใจลองกลั้นใจสิอย่าหายใจเข้าก่อนนะมีลมอยู่แค่ไหนกลั้นมันแค่นั้นนะแล้วจับไปที่ความรู้สึกนิ่งๆนะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละจิตก็สงบแล้วถอยออกมาทำงานต่อนี่เรียกว่าควิกชาร์จนะเป็นระบบควิกชาร์จมีเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีนะงั้นเวลาทำควิกชาร์จเนี้ยจะมีพลังอีก2 ชั่วโมงนะแต่ชาร์จแบบเร็วๆครั้งที่2นะก็จะอยู่ได้สั้นลงนะในที่สุดแบตเสื่อมงั้นจะใช้วิธีนี้ตลอดไม่ได้นะใช้ยามฉุกเฉินจำเป็นจริงๆนะเช่นเราจะไปสัมภาษณ์งานตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกแล้วตื่นเต้นนะหัวหมุนติ้วๆไปหมดเลยเพื่อทำควิกชาร์จไปนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรก็ไม่ทันแล้วนะใช้ใจปกติลองทำดูซิอย่าหายใจเข้าก่อนนะ
ใช้ลมหายใจเท่าที่มีอยู่เนี่ยแล้วหยุดหายใจหายใจเข้าก่อนจะไปอัดซะแน่นอึดเลยนะอันนั้นไม่ใช่พักผ่อนนะเหน็ดเหนื่อยยิ่งกว่าเก่าอีกทำได้ไหมยังไม่ได้ก็ไปลองให้เล่นดูนะเอาไว้ใช้เหมาะกับฆราวาสนะเวลาเราขับรถอยู่นะรถตกเหวยังไม่ทันถึงพื้นยังไม่ทันจะตายเนี่ยตัวเนี้ยทำควิกชาร์จได้อย่างน้อยก็ไปสุคตินะทำจิตว่างปุ๊บนะสงบตายก็ตายไปนะแล้วตกลงมาร่างกายบาดเจ็บเห็นร่างกายมันเป็นตัวทุกข์นะจิตเป็นคนรู้นะค่อยดูอย่างนี้นะดีไม่ดีได้มรรคผลนะได้มรรคผลไปตอนจะตายเลยเพราะฉะนั้นเราฝึกนะตอนไหนควรทำสมถะก็ทำสมถะก็ไม่ใช่เพื่อไปติดในว่างไม่ใช่เพื่อไปติดในจิตรักษาจิตนิ่งๆไว้ไม่ได้ไปติดในความไม่มีอะไรเลยไม่ได้ไปติดในความเคลิบเคลิ้มทำสมถะเพื่อให้มีแรงมาเจริญปัญญาเห็นความเกิดดับเปลี่ยนแปลงของจิตจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตโลภโกรธหลงเกิดแล้วดับจิตรู้เกิดแล้วก็ดับจิตเพ่งเกิดแล้วก็ดับจิตหลงทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดแล้วก็ดับอย่างนี้ดูไปเรื่อยๆนะมันจะเกิดปัญญาหรือดูในมุมของอนัตตาก็ได้นะจิตทุกชนิดควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้สั่งไม่ได้อย่างนี้มองในมุมของอนัตตามันทำงานได้เองมันไม่ใช่เราหรอกนะบางคนภาวนานะจิตเข้าใจขึ้นมามันอุทานขึ้นมาเลยนะจิตไม่ใช่เราเนี่ยมีด้วยนะอุทานขึ้นมาจิตมันเกิดปัญญาขึ้นมาอุทานนะจิตไม่ใช่เราเนี่ยหลงคิดว่าจิตคือตัวเรามันตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะค่อยๆภาวนาไปนะนี่เป็นวิธีการปฏิบัติสำหรับพวกดูจิตนะทำทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาอย่าไปคิดว่าดูจิตคือวิปัสสนาทั้งหมดนะส่วนใหญ่พวกที่ดูจิตนั้นนะทำสมถะอยู่นึกว่าทำวิปัสสนาต้องเห็นไตรลักษณ์ถึงจะเป็นวิปัสสนาวันนี้สมควรแก่เวลานะบอกโฆษณานิดนึงนะเวลามีใครเขาโทรศัพท์ไปบอกเรานะอ้างหลวงพ่ออ้างพระในวัดอะไรเนี่ยนะขอเงินอะไรเนี่ยอย่าเชื่อนะแจ้งความได้ก็แจ้งเลยนะไม่เชื่อมันช่วงที่ผ่านมามีพวกมิจฉาชีพนะเที่ยวโทรบอกคนมันคงไปได้เลขโทรศัพท์นะจากคนเข้าคอร์สคนนี้เคยเข้าคอร์สอะไรเงี้ยมีเลขมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ในเพจเพจไหนที่ยังมีพวกนี้อยู่เอาออกซะนะมันเป็นช่องทางของมิจฉาชีพเขาโทรไปหาพวกเคยเข้าคอร์สที่แปลกคือบางคนไม่เข้าคอร์สนะมันยังโทรไปเลยแค่เคยดูวิดีโอดูคลิปหลวงพ่อดู YouTube มันก็คงคนใกล้ๆเห็นไอ้คนเนี้ยเริ่มใส่หลวงพ่อนะก็โทรไปบอกว่าเนี่ยตอนนี้พระอาจารย์ไปตกระกำลำบากอยู่ที่อื่นไม่ได้อยู่ในวัดติดต่อคนในวัดไม่ได้นะขอให้ช่วยโอนเงินไปให้ด่วนเข้ากระเป๋าอะไรเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวนี้มันเป็นพ็อกเก็ตมันนี่นะออนไลน์ทั้งหลายเข้ากระเป๋าออนไลน์นะด่วนนะดีว่าเขาสงสัยนะเขายังไม่โอนนะเขาโทรมาถามที่เบอร์วัดนะทางโน้นก็เลยตอบว่าเป็นไปไม่ได้เรื่องอะไรพระอาจารย์น้าจะไปขอเงินพวกเธอนะพระอาจารย์น้าไปไหนก็ไปกับหลวงพ่อตลอดก็ขอในวัดสิลูกศิษย์พระอาจารย์น้าก็มีตั้งเยอะแยะไปขอคนที่ไม่รู้จักทำไมใช่ไหมเพราะงั้นถ้าใครมาขอเงินอย่างนี้เชื่อไว้เลยนะว่าโกหกพระหลวงพ่อวัดหลวงพ่อไม่มีการเรียรายเด็ดขาดเราอยู่อย่างนี้มาตั้ง20 พรรษาแล้วไม่เคยขอเงินใครเลยตั้งแต่เป็นโยมก็ไม่เคยขอใครนะเคยแต่ให้นะอย่างหลวงพ่อสอนกรรมฐานตอนเป็นโยมเนี่ยใครไปเรียนกับหลวงพ่อนะหลวงพ่อให้กินข้าวด้วยนะเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟนะทุกวันทำอย่างนี้เสมอมาไม่เคยขอสตังค์ใครใช้หรอกนะเพราะงั้นถ้าใครบอกงี้อย่าไปเชื่อมัน
อีกเรื่องหนึ่งก็คือตั้งแต่อาทิตย์หน้าขึ้นไปเราทำแบบนี้ไม่ได้นะเดินเข้ามาเฉยๆอย่างนี้คอยไปดูเพจของมูลนิธิสื่อธรรมหลวงพ่อปราโมทย์นะเขาจะเปิดให้จองเข้ามาฟังธรรมแต่ละคนมีสิทธิ์จองเดือนละครั้งเท่าเทียมกันนะยกเว้นพวกที่ช่วยงานหลวงพ่อนะพวกนี้ต้องเข้ามาฟังอย่างพวกผู้ช่วยสอนเนี่ยมีโอกาสให้โอกาสเขาเยอะหน่อยเพราะก็ต้องเรียนให้มากนะพวกกรรมการวัดเนี่ยต้องรู้ทิศทางต้องรู้อะไรให้โอกาสเยอะหน่อยแต่ไม่ใช่ทุกคนทุกครั้งนะก็หมุนเวียนเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ไปจองทั่วไปแบ่งไว้ส่วนหนึ่งไม่มากนะคนที่ช่วยงานส่วนใหญ่ก็คือต้องจอง 80% จองงั้นพวกเราอยากเข้ามาก็จองเข้ามานะไอ้ประเภทจองแล้วก็ต่อรองขอเผื่อคนโน้นขอเผื่อคนนี้อีก5 คนอะไรเนี่ยไม่มีที่ให้นะเพราะว่าไม่มีที่สำรองเหลือแล้วเงินจอง1 คนก็คือเข้ามาได้1 คนไม่ใช่ขอเข้ามาพ่วงคนโน้นพ่วงคนนี้เป็นไปไม่ได้นะงั้นรู้กติกาด้วยแล้วข้างนอกเนี่ยอย่าพยายามมาอยู่บางคนบอกว่าจะให้เมียจองแล้วผมไม่จองผมจะขับรถมาส่งแล้วขอเข้ามาอยู่ข้างในถ้าอยู่ข้างในไม่ได้ขอนั่งระเบียงได้ไหมหลวงพ่อยังสงสัยแล้วทำไมผัวมันไม่จองด้วยนะมันจะมาอ้างอะไรบ้าๆบอๆอย่างนี้นะถ้ารู้สึกลำบากมากฟังที่บ้านมีไลฟ์ให้ฟังไลฟ์สดเปลี่ยนไป9 โมงแล้วนะรอบต่อไปไม่ใช่7 โมงครึ่งมานั่งรอทำไมหลวงพ่อไม่เทศสักทีนะเขาเปลี่ยนแล้วนะแต่ว่ารู้สึกว่าเขายังไม่ได้ประกาศยกเลิกอันเก่านะแต่ว่าไม่มีแล้วนะ7 โมงครึ่งหลวงพ่อเทศ9 โมงนะเอาละพอสมควรแก่เวลานะเชิญ